หิวเหรอหิวชอบกินตูดไก่นะเราง่ำง่ำก่อนง่ำนี้โอเคเดี๋ยวดึงให้ดื้อโอเคโอ้โหน้ำลายยืดเลยของชอบไอทิศเขาแหละทีละคำไม่ต้องโลภทีละชิ้น กลับกี่โมง กลับ8 โมงเหมือนเดิม กลับ8 โมงเหมือนเดิมนอนหน้าเซเว่น เดี๋ยวรูดให้ดึงกองโอเค น้ำไม่มีกินด้วย อร่อยเลย